รั้งของการเดินทางไปจังหวัดแถบภาคตะวันออกเราก็มักจะเห็นป้ายเตือนระวังช้างป่าข้ามถนนถ้าไม่ใช่คนในพื้นที่ส่วนมากก็จะอ่านป้ายเตือนแบบผ่านๆแต่สำหรับคนในพื้นที่ป่ารอยต่อภาคตะวันออก5จังหวัดผืนป่าขนาดใหญ่ครอบคลุมพื้นที่1,300,000 ไร่ของจังหวัดฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและสระแก้วปัจจุบันกำลังเผชิญกับปัญหาช้างป่าออกนอกพื้นที่อนุรักษ์มากที่สุดค่ะเมื่อปีที่ผ่านมาดิฉันมีโอกาสไปคุยกับชาวบ้านและผู้นำชุมชนในพื้นที่อำเภอเขาชะเมาจังหวัดระยองและอำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรีทำให้ได้ทราบมุมมองของชาวบ้านกับช้างป่าได้เป็นอย่างดีค่ะและได้ทราบว่าหนึ่งในการแก้ปัญหาโดยภาครัฐคือการสร้างทางยกระดับข้ามทางเดินช้างซึ่งวันนี้สร้างเกือบเสร็จ100%และเปิดให้ประชาชนสัญจรได้แล้วค่ะวันนี้มาถ่ายทำรายการกันที่อำเภอเขาชะเมาจังหวัดระยองนะคะพอถ่ายงานเสร็จก่อนกลับก็จำได้ว่าใกล้ๆกับจุดที่เราถ่ายงานเขามีโครงการก่อสร้างทางยกระดับข้ามทางเดินช้างคุณผู้ชมจำได้ไหมคะเราเคยมาถ่ายทำช่วงเดือนสิงหาคม 2567 ที่ผ่านมาเขาก่อสร้าง2จุดในพื้นที่อำเภอเขาชะเมาจังหวัดระยองแล้วก็อีก1จุดจะอยู่ที่อำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรีวัตถุประสงค์เหมือนกันเลยค่ะก็คือสะพานที่ว่าจะให้รถใช้กันส่วนด้านล่างจะทำให้เป็นทางเดินของช้างเพราะว่าพื้นที่บริเวณนี้จะมีช้างป่าเยอะนะคะจะได้ไม่เป็นปัญหาทั้งต่อช้างและต่อรถที่สัญจรไปมาวันนี้ที่เรามาถ่ายทำคือช่วงวันที่ 20 พฤษภาคม 2568 เดี๋ยวแวะไปดูกันหน่อยได้ข่าวมาว่าตอนนี้เขาเปิดให้รถใช้กันแล้วนะคะหลายคนอาจยังไม่ทราบนะคะว่าปัจจุบันมีจำนวนช้างป่าอาศัยอยู่ตามธรรมชาติทั่วประเทศประมาณ 4,400 ตัวเป็นช้างป่าตะวันออกประมาณ600ตัวค่ะซึ่งปัจจุบันกลุ่มป่ารอยต่อภาคตะวันออกกำลังเผชิญกับปัญหาช้างออกนอกพื้นที่อนุรักษ์มากที่สุดช้างเป็นสัตว์กินพืชเป็นอาหารประมาณ10%ของน้ำหนักตัวนั่นหมายความว่าช้าง1ตัวใน1วันเขาจะกินอาหารประมาณ200ถึง400กิโลกรัมเลยนะคะเพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลสำคัญที่ทำให้ช้างออกจากป่าสู่ชุมชนเพื่อหาแหล่งอาหารค่ะจากปัญหาระหว่างช้างป่ากับชาวบ้านในพื้นที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจึงมีพระราชดำริว่าควรจะมีการดำเนินการเพื่อแก้ปัญหาการอยู่ร่วมกันอย่างสมดุลระหว่างคนและช้างป่าและได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับโครงการอนุรักษ์ช้างป่ารอยต่อ5จังหวัดในภาคตะวันออกไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์และพระราชทานชื่อโครงการว่าพัชรสุธาคชานุรักษ์ซึ่งมีความหมายว่าน้ำทิพย์รักษาช้างให้แข็งแกร่งยืนยงดุจเพชรค่ะโดยการก่อสร้างทางยกระดับข้ามทางเดินช้างที่เราจะพาคุณผู้ชมมาชมวันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของโครงการนี้นะคะตั้งอยู่บนสายทางรย4060รยก็คือระยองค่ะเส้นทางนี้เป็นถนนของกรมทางหลวงชนบทค่ะเมื่อสักครู่ก็ประสานกับทางทีมก่อสร้างของกรมทางหลวงชนบทนะคะเขาบอกว่าเดี๋ยวรถขึ้นไปจอดข้างบนได้ถ้าคุณผู้ชมเคยชมคลิปจะจำได้เราเคยบอกว่าข้างบนเขาจะมีจุดที่เว้าเข้าไปให้รถจอดได้นะคะแต่ว่าคงไม่ได้หมายความว่าไปจอดและยืนมองแล้วช้างจะมาตลอดเวลาเพราะว่าส่วนมากเขาน่าจะมาช่วงกลางคืนเดี๋ยวเราไปจอดตรงนั้นเพราะว่าเขาทำเป็นสะพานข้ามทางเดินช้างและมีจุดจอดรถสำหรับนักท่องเที่ยวด้วยตอนนี้รถขึ้นได้แล้วเนาะไปนี่เป็นรถของทีมงานกรมทางหลวงชนบทนะคะไปดูกันค่ะนี่ค่ะรถก็ขึ้นสะพานได้แล้วนะคะ
ส่วนใต้สะพานตรงนี้ก็เป็นจุดกลับรถค่ะสำหรับรถในพื้นที่เขาก็กลับรถกันได้ และจะมีช่วงที่จะเป็นช่วงที่แอ่งที่ต่ำที่สุดตรงนั้นล่ะค่ะจะเป็นทางที่เขาจะให้ช้างเดินผ่านไปผ่านมา ถ้ากรณีช้างเดินผ่านบริเวณนี้ที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ก็จะเดินข้ามถนนนี่แหละค่ะก็อันตรายทั้งสำหรับคนและรถที่สัญจรผ่านไปมาเสร็จเร็วเหมือนกันเนาะแต่ก็ยังไม่100%นะคะเนี่ยค่ะซ้ายมือตรงนี้ที่เขาทำเว้าเอาไว้บอกว่าจอดรถได้ประมาณ3 คันเขาก็มีเหมือนเป็นกำแพงตรงนี้กันเอาไว้เนาะไม่ได้เป็นโล่งๆอันนี้เป็นจุดแรกตอนแรกเราเข้าใจว่าตรงนี้จะโล่งๆก็มีกำแพงกันเสียงด้วยเป็นตัวกำแพงกันเสียงกันแล้วก็กันของที่คนจะมาโยนลงไปให้สัตว์ป่าแต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามายืนปุ๊บจะเห็นช้างปั๊บใช่ไหมคะแต่ส่วนมากเขาจะมากลางคืนเนาะใช่ไหมคะใช่ครับกลางคืนช่วงนี้ก็จะออกบ่อยหน่อยเพราะว่าผลไม้ออกเยอะเพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าประชาชนจอดก็ได้ประมาณ2-3 คันใช่ครับ2-3 คันว่าไม่น่าเชื่อเนาะเรามาตั้งแต่ยังเพิ่งเริ่มกันเจาะเข็มใช่เมื่อสักครู่คุยกับทีมงานก่อสร้างเห็นบอกว่าเดือนมิถุนายน 2568 แล้วเสร็จ 100% นี่เป็นทางยกระดับข้ามทางเดินช้างจุดแรกนะคะเดี๋ยวเราไปอีกนิดนึงนะคะทีมงานก่อสร้างเขาบอกเหมือนที่เราเคยไปนั่นแหละค่ะขับรถไปอีกประมาณสัก3 นาที 5 นาทีก็จะข้ามเขตอำเภอข้ามเขตจังหวัดแล้วนะคะจะไปที่อำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรีงานเหมือนกันเลยค่ะทำทางยกระดับข้ามทางเดินช้างเหมือนกันเป็นส่วนหนึ่งของโครงการพัชรสุธาคชานุรักษ์นะคะคือพื้นที่อำเภอเขาชะเมาจังหวัดระยองกับอำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรีติดกันเลยนะคะเพราะฉะนั้นโครงการตรงนี้ของกรมทางหลวงชนบทเขาก็สร้างสะพานตรงนี้แหละ2 จุดเลยสะพานจุดที่2ที่เราเคยมาถ่ายเมื่อเดือนสิงหาคมปีที่แล้ววิวสวยนะคะคุณผู้ชมตอนนั้นเพิ่งเริ่มก่อสร้างกันแล้วก็เราขึ้นไปยืนตอนนั้นเขาก็ยังทำพื้นทำอะไรกันอยู่เนาะแต่ว่าวันนี้รถขึ้นได้แล้วเนี่ยบ้านภาวาเราเคยแวะตลาดภาวาจำได้แถวนี้ชาวบ้านเขาก็บอกเจอช้างบ่อยนะคะเนี่ยค่ะก็มีป้ายระวังช้างป่าข้ามถนนคือเราก็ไม่รู้หรอกเนาะว่าช่วงกลางคืนเขาจะเดินไปที่ไหนอย่างไรแต่ว่าจุดที่กรมทางหลวงชนบทสร้างสะพานที่เราเคยสัมภาษณ์จะเป็นจุดที่มันเป็นแอ่งลงไปพอดีก็สร้างสะพานข้ามแอ่งตรงนี้แหละแล้วก็ช้างก็จะได้เดินตรงนั้นถ้าเขาจะผ่านไปผ่านมานะคะเนี่ยค่ะก็เปิดให้รถใช้ได้แล้วแต่ว่าก็ยังไม่ 100% นะคะรอเดือนมิถุนายนส่วนข้างล่างก็จะเป็นจุดกลับรถนะคะแล้วก็พอเลยจุดกลับรถไปก็จะเป็นจุดที่เป็นแอ่งที่ถ้าช้างป่าเดินเขาก็จะให้เดินตรงนั้นแหละจะได้ไม่ต้องเดินข้ามถนนนะคะเนี่ยจุดนี้จะสวยมากเลยนะคะยิ่งถ้าเป็นภาพมุมสูงเดี๋ยวเก็บภาพให้คุณผู้ชมได้ชมกันไปดูตรงนี้อีกเนี่ยค่ะเขาจะมีเว้าให้รถจอดได้นะคะแต่ไม่ได้หมายความว่ามายืนแล้วจะเห็นช้างนะเขาก็เขียนว่าเป็นจุดชมช้างนะที่เราเคยอ่านข้อมูลช่วงต้นนะคะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันเราจะเห็นช้างมานี่เราข้ามจังหวัดแล้วนะอันนี้มาอำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรีแล้วสวยจังเลยแก่งหางแมวจันทบุรีอันนี้เห็นมีเปิดไฟอะไรด้วยเหมือนอันนี้เสร็จมากกว่าตรงนู้นไหมคะเสร็จพร้อมกันครับอันนี้เขาเทสระบบตอนกลางวันเฉยๆครับเพื่อเช็คเรื่องระบบไฟสวยนะคะแล้วตรงนี้ที่เรามาจอดกันนี้เขาเรียกว่าเป็นจุดชมช้างครับจุดชมช้างใช่จำได้ว่าใช้คำว่าจุดชมช้างแต่ย้ำว่าไม่ได้หมายความว่ามาจอดปุ๊บจะเจอช้างปั๊บนั่งเฝ้ากลางวันเขาผ่านเหรอคะไม่มีครับน่าจะเป็นกลางคืนน่าจะเป็นกลางคืนมากกว่าโอ้ยสวยงามมากเลยคุณผู้ชมโอ้ตอนนั้นที่เรามาเนาะยังปีนกันขึ้นมาอยู่เลยอ๋อใช่ครับตอนนั้นยังปีนนั่งร้านขึ้นมาใช่ยังปีนนั่งร้านขึ้นมาตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับตัวนี้2 ช่องจราจรข้างล่างก็เป็นที่กลับรถใช่ไหมคะใช่ครับสำหรับชาวบ้านชุมชน
แล้วเนี่ยนี่ไงมองไปเห็นจุดกลับรถถ้ามองทะลุกำแพงตรงนี้ไป ตรงที่เป็นดินตรงนี้คือจะเป็นทางเดินช้างใช่ไหมคะอ๋อใช่ครับใช่ครับอ๋อคือตรงนี้เลยแล้วตรงนี้แหละเป็นจุดที่แอ่งที่เตี้ยที่สุดคือตรงนี้แหละใช่ไหมคะใช่ครับตัวนี้สูงประมาณ10 เมตรอ๋อถ้าช้างจะเดินก็เดินตรงนี้แหละครับใกล้เสร็จแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะต้องทำเป็นอะไรให้เขาเดินคะต้องก็เดี๋ยวเขาจะมาปลูกพวกพืชผลไม้เพื่อให้เป็นอาหารให้เขาใช่ครับเป็นเส้นทางเหมือนบังคับเส้นทางให้ช้างชินโอ้ก็ดีเนาะตรงนี้ถ้าเขามาปลูกเพราะมีผู้ชมเสนอเหมือนกันว่าให้ปลูกผลไม้ปลูกพืชปลูกผักที่เขาชอบจะได้เป็นอาหารใช่บังคับทิศทางด้วยเขาก็จะได้มาตรงนี้ใช่บังคับทิศทางนะคะช้างจะได้มาตรงนี้มันก็เหมือนเป็นการเชื่อมผืนป่าเข้าด้วยกันจากเดิมที่มีถนนกั้นไว้อ๋อใช่เมื่อก่อนถนนกั้นเนาะคือช้างข้ามบ่อยรถชนรถอะไรบ้างครับอุบัติเหตุบางทีมันเห็นใกล้ๆครับเบรกกันตัวโกลงใช่ต่างคนต่างตกใจซึ่งกันและกันโอ้ไม่ได้มาไม่กี่เดือนเนาะเขาเสร็จแล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวไปฝั่งนู้นอันนู้นก็มีจุดชมช้างก็มี2 ฝั่งอันนู้นก็มีจุดชมช้างระวังรถมี2 ฝั่งอันนั้นฝั่งขาเข้าป่าโต้งเราเดินฝั่งขวามือเรานี่เป็นฝั่งอุทยานแล้วนะคะแต่โซนตรงนี้เป็นป่าไม้อุทยานเขาชะเมาเขาวงอุทยานเขาชะเมาเขาวงจะอยู่ขวามือเรานี่ตรงนี้ก็เป็นสำนักงานของเจ้าหน้าที่อุทยานภาวาภูถนนนี้กั้นกลางเลยนี่เราเดินข้ามมาอีกฝั่งอันนี้เป็นฝั่งขาเข้านะคะเขาก็จะมีเป็นจุดตรงนี้จุดชมช้างเหมือนกันโซนนี้ก็จะเป็นโซนอุทยานนะคะเขาชะเมาเขาวงหน่วยพิทักษ์อุทยานอะไรคะอ่านว่าอะไรนะภาวาภูครับภาวาพลูผมก็อ่านผิดเหมือนกันภาวาภูขวามือนี่เป็นเขตอุทยานนะคะข้างล่างนี่แหละที่เขาจะให้ช้างเดินเนาะแล้วก็อย่างที่บอกว่าเดี๋ยวเขาก็จะมีการปลูกพืชปลูกผักผลไม้อะไรที่เป็นอาหารของช้างเนี่ยธรรมชาติมากใช่เสียงเนี่ยถ้าเรามองไปอย่างเงี้ยมันเหมือนกรอบรูปค่ะสวยเนาะดึกๆก็จะเหมือนรันเวย์เพราะว่าไฟมันจะเหมือนไฟรันเวย์สวยมากเลยค่ะสวยเนาะถนนก็สวยแล้วก็บรรยากาศต้นไม้ก็สวยเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้พาคุณผู้ชมมาดูแล้วนะคะดีใจจังเลยจริงๆตอนแรกเรามาถ่ายทำคลิปกันที่ระยองแล้วก็เราก็เลยคิดได้ว่าถ้าเรามาถ่ายระยองมาถ่ายเขาชะเมาแวะมาดูแถวนี้หน่อยปรากฏว่าเสร็จแล้วคุณผู้ชมทั้งที่เขาชะเมาจังหวัดระยองแล้วก็บริเวณนี้อำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรีก็เสร็จแล้วนะคะแต่ว่ายังไม่100%เหลือนิดเดียวแต่ว่ารถก็ผ่านไปผ่านมาได้แล้วรอสักมิถุนายน 2568 ก็ 100%อันนี้มีรถขนทุเรียนของจริงช่วงนี้เยอะครับมาแถวนี้ต้องเจอรถขนทุเรียนนอกจากก่อสร้างทางยกระดับข้ามทางเดินช้างเพื่อความปลอดภัยทั้งสำหรับช้างป่าและสำหรับประชาชนที่สัญจรไปมาบริเวณดังกล่าวแล้วมีสิ่งที่น่าชื่นชมมากๆเลยนะคะสำหรับโครงการนี้เพราะว่าเขาให้ความสำคัญใส่ใจในทุกรายละเอียดของการก่อสร้างที่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและช้างค่ะเริ่มกันตั้งแต่รูปแบบของการติดตั้งไฟฟ้าแสงสว่างเลยนะคะตรงนี้เพื่อลดผลกระทบด้านไฟฟ้าส่องสว่างที่อาจจะไปรบกวนสัตว์ป่าบริเวณอุทยานแห่งชาติเขาชะเมาเขาวงตรงนี้จึงเลือกวิธีการออกแบบติดตั้งไฟฟ้าส่องสว่างที่มีรูปแบบจำกัดพื้นที่ส่องสว่างให้อยู่บริเวณผิวจราจรเท่านั้นค่ะซึ่งผู้ใช้ทางก็ยังคงได้รับความปลอดภัยในการขับขี่ขณะที่แสงสว่างบนสะพานก็จะไม่ไปรบกวนสัตว์ป่าบริเวณด้านล่างสะพานคุณผู้ชมสังเกตไหมคะว่าบนสะพานไม่มีเสาไฟกิ่งเลยค่ะอย่างเงี้ยไฟเขาติดอันนี้ไฟจริงเลยปกติเราจะเห็นเป็นกิ่งคราวนี้แสงมันรบกวนขนาดไฟเขายังติดแบบนี้เลยไม่มีเสาไฟกิ่งเนาะกลางคืนมันจะได้ไม่ไปสว่างไปกระทบสมมติเป็นช้างป่าเดินใช่ไหมคะครับโอ้เขาก็ละเอียดเนาะโครงการอีกหนึ่งเรื่องก็คือการเลือกใช้รอยต่อพื้นสะพานค่ะ
ขอใช้ศัพท์ภาษาอังกฤษที่ทางโครงการให้มานะคะ ตรงนี้ออกแบบเป็น Link Slab UHPC โดยใช้คอนกรีตสมรรถนะสูงหรือ Ultra High Performance Concrete UHPC ค่ะ ซึ่งเป็นคอนกรีตที่มีกำลังรับแรงสูงมาก สามารถรับแรงรอยต่อของสะพานได้ในช่วงที่ยาวขึ้น แต่ก็จะมีบางจุดที่เรายังคงเห็นมีรอยต่อของสะพานอยู่บ้าง ตรงนั้นมีไว้เพื่อรับแรงยืดหดของสะพาน แต่จะมีไม่กี่จุดค่ะ เพราะฉะนั้นการขับขี่ผ่านบริเวณรอยต่อของสะพานตรงนี้เรียกว่าขับแบบไม่มีสะดุดเลยค่ะ รอยต่อต่างๆ คืออย่างนี้ไหมคะ ใช่อันนี้ส่วนหนึ่งมันจะมี2แบบครับ อ๋อ คืออย่างช่วงของรอยต่อต่างๆ ก็จะไม่มีจะได้ไม่เป็นเสียงกระเทือนเวลาผ่านรอยต่อต่างๆ คือจริงๆเขามีรอยต่อแหละ แต่เรามีวิธีการใช้เทคนิคปิด ใช่ครับ ปิดเลย เรียกว่าปลั๊กจอย อ๋อ เวลารถผ่านจะได้ไม่มีเสียง ก็ ตึ้งๆ ก็อย่างรถมาอย่างเงี้ยครับลองดูก็ได้ เนี่ยเดี๋ยวลองดูนะ แทบจะไม่มีเสียง ใช่ เพราะว่าปกติมันจะ มันจะ เป็น ต้องมี ตัว เสียง ซิงเกิลจอยฟันปลา ใช่ ก็จะกึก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  เขาเรียกฟันปลานะใช่ไหม ใช่ครับ รอยต่อเป็นฟันปลา มันก็จะเป็นเสียงตึงๆ เวลาเราผ่านนะคุณผู้ชม ครับ นึกภาพออกใช่ไหมเพราะฉะนั้นนี่ออกแบบทุกอย่างการก่อสร้างทุกอย่างทำยังไงก็ได้ไม่ให้มีผลกระทบกับช้างเขาจะได้ใช้เส้นทางตรงนี้ได้ อย่างตรงเนี้ยจริงๆข้างล่างเนี่ยครับที่ผมปูยางทับ ค่ะ จริงๆมันเป็นตัวจอยที่ไร้รอยต่อ อืม อันนี้คือไม่อันเนี้ยจริงๆมันมีจอยข้างล่าง แต่ว่าเรา อันนี้ ปู ไม่เห็น ยางเรา เลย ไม่เห็นเลย อันนี้คือไม่ แต่ เห็น เมื่อกี้ ลย ยังเห็นเนาะ มันสะพานก็อาจจะมีสัก2-3 ช่วง อืม ครับมี2แบบผสมผสานกัน อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้จริง ๆ เป็นรอยต่อเนาะ จริงๆต้องเป็นจอยเหล็ก จริงต้องเป็นจอยเหล็กแต่ว่าเราก็ปูยางทับ ปู ไปเลย ยางทับไปเลย แล้วก็ไม่มีการเคลื่อนตัวนิ่งเลย จะได้ไม่ให้มีรอยต่อ ครับ นี่เลยไม่มีรอยต่อเลยรถผ่านได้สบาย ตรงที่เรายืนตรงนี้จริง ๆ มันเป็นรอยต่อนะคะคุณผู้ชม อันนี้ก็สมูทไปเลย นี่เห็นไหมสมูทมาก แล้วมองไปตรงนู้นคือมองด้วยสายตาจะเห็นเหมือนเป็นรอยต่อเนาะแต่ว่าเวลารถขับผ่านนี่คือจะเรียบมากเลย คือเอาง่ายๆว่ารอยต่อทั้งหมดเวลารถขับผ่านนี้ไม่มีสะดุดเลยนะคะ ครับ คือจะมีบางจุดที่เห็นเป็นยางปะข้างบน อันนี้เขาเรียกว่าปลั๊กจอยจะมี 2 แบบ อันนี้เรียกว่าปลั๊กจ ป อ ลั๊ ย กจอย ส่วนแบบที่ไม่เห็นรอยต่อเลยเรียกว่าอะไรนะคะ UHPC จอย UHPC Link Slab joy ก็คือเราเชื่อมหากันเลยโดยใช้คอนกรีตสมรรถนะสูง คือสะพานนี้ใช้ 2 แบบเลย ใช่ครับควบคู่กัน เป็นแบบที่เห็นมีรอยต่อแบบนี้ อัน แห นี้ ละ เขาเรียกปลั๊กจอย อันนี้เรียกว่าปลั๊กจ ส่วน อย ที่ไม่เห็นเลยอันนั้นเขาเรียกว่าLink Slab แบบ อ๋อ UHPC ส่วนกำแพงกันเสียงด้านบนสะพานตรงนี้เรียกว่าเป็นมิตรกับสัตว์ป่าของจริงเลยนะคะ ติดตั้งเพื่อลดผลกระทบด้านเสียงที่เกิดจากการขับขี่ โดยเลือกใช้ชนิดแผ่นอะคริลิกใส เพื่อให้เจ้าหน้าที่หรือผู้ที่เกี่ยวข้องในการอนุรักษ์ช้างและสัตว์ป่า สามารถมองเห็นและสังเกตพฤติกรรมของสัตว์จากด้านบนสะพานได้ค่ะเนาะเพราะฉะนั้นฉากหลังมันสวยเหมือนกันนะ เห็นน้องเขาบอกมันเหมือนเป็นกรอบรูปเนาะกรอบตรงเนี้ยก็เหมือนกรอบรูปบางทีรถก็เขาจะมาจอดกันเขาจะไปเขาคิดจกูฏเขาก็ผ่านทางนี้เขาก็แวะเก็บภาพกัน อีกหนึ่งเรื่องสำคัญก็คือการเลือกใช้โครงเหล็กคานสะพานค่ะตรงนี้เราเคยนำเสนอไปคลิปก่อนหน้านี้แล้วว่า ทางโครงการออกแบบโดยเลือกใช้เหล็กกล้าที่ทนต่อสภาพอากาศภาษาอังกฤษเรียกว่า weathering steel ค่ะซึ่งเป็นเหล็กชนิดพิเศษสามารถทนสภาวะอากาศและการกัดกร่อนในชั้นบรรยากาศได้ดีส่งผลให้มีรอบการบำรุงในระยะเวลาที่นานขึ้นเพื่อลดค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาสำคัญที่สุดก็คือหลีกเลี่ยงขั้นตอนการบำรุงรักษาที่อาจจะเป็นการเข้าไปรบกวนสัตว์ป่าในบริเวณอุทยานนั่นเองค่ะคือตอนแรกอะที่เรามาถ่ายทำเราก็รู้แต่เพียงว่าเขาทำทางยกระดับข้ามทางเดินช้างนะคะดิฉันรู้โจทย์แค่นั้นจริงๆแล้วก็ยังชื่นชมว่าดีเนาะต่อไปนี้ช้างจะได้ไม่ต้องเดินข้ามถนนเวลารถขับผ่านไปผ่านมาก็จะได้ปลอดภัยทั้งสำหรับคนและช้างแต่พอเมื่อสักครู่มาคุยกับน้องทีมงานก่อสร้างตรงนี้คุณผู้ชมเขาใส่ใจรายละเอียดมากเลยนะคะอย่างเหล็กที่ใช้เนี่ยเขาก็จะใช้เหล็กที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า weathering steel ก็คือเหล็กที่ทนการกัดกร่อนเพื่ออะไรเพื่อที่ว่าจะได้ไม่ต้องมาซ่อมบำรุงกันภายหลังให้อยู่ได้นานที่สุดเพราะเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ถ้ามีการซ่อมบำรุงนั่นหมายความว่าเครื่องจักรจะต้องเข้าก็จะมีผลกระทบและกับสิ่งแวดล้อมกับช้างเป็นโครงการที่น่าสนใจมากๆไม่ใช่แค่
ทำทางยกระดับข้ามทางเดินช้าง แต่เขาใส่ใจรายละเอียดมากๆสำหรับโครงการนี้ยกนิ้วให้นะคะอันนี้เป็นโครงการของกรมทางหลวงชนบทวันนี้ก็มารีวิวให้ค่ะช่วงนี้ก็ค่ำแล้วเนาะนี่เกือบ6 โมงเย็นแล้วค่ะเราก็ไปถ่ายทำงานกันมาก็เลยแวะมาตรงนี้แล้วก็เอาภาพบรรยากาศมาให้คุณผู้ชมได้ชมวันนี้ก็มาเก็บภาพทางยกระดับข้ามทางเดินช้างในพื้นที่2 อำเภอ2 จังหวัดนะคะแต่ดิฉันเองก็ยังสงสัยว่าแล้วช้างเขาจะมาเดินด้านล่างจริงหรือเปล่าดิฉันก็เลยโทรศัพท์ไปสอบถามผู้ใหญ่สมชายซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านเนินจำปาหนึ่งในหมู่บ้านคชานุรักษ์คุณผู้ชมไปชมคลิปย้อนหลังได้นะคะผู้ใหญ่พูดเรื่องช้างเอาไว้น่าสนใจหลายเรื่องเลยค่ะสอบถามผู้ใหญ่ไปว่าช่วงนี้ด้านบนรถใช้กันแล้วด้านล่างมีช้างมาเดินบ้างหรือเปล่าผู้ใหญ่ก็บอกว่าชาวบ้านเขาก็เห็นช้างมาเดินนะคะแต่ว่ายังเก็บภาพกันไม่ได้เพราะว่าบางทีเขาก็มากันไม่เป็นเวลาส่วนมากเขาจะมากันช่วงกลางคืนค่ะและที่สำคัญบริเวณนี้เดิมเป็นถนนซึ่งเขาเดินผ่านไปผ่านมาอยู่แล้วพอมีการก่อสร้างสะพานด้านบนเขาก็ยังเดินด้านล่างเหมือนเดิมภาพที่ชาวบ้านถ่ายที่ผู้ใหญ่บ้านส่งมาให้ดิฉันตรงนี้เป็นภาพที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างนะคะสังเกตว่ายังมีแบรีเออร์มีอุปกรณ์ก่อสร้างอยู่ช้างเขาเคยเดินผ่านตรงนี้เขาก็ยังเดินผ่านอยู่ค่ะสำคัญที่สุดดิฉันก็ถามผู้ใหญ่บ้านเหมือนกันว่าเมื่อก่อสร้างแล้วเสร็จรถด้านบนสะพานหมายถึงเสียงนะคะจะมีผลกับช้างหรือเปล่าผู้ใหญ่สมชายบอกว่าถ้าเรามีการกั้นเขตชัดเจนแบบนี้เขาจะรู้ว่ารถอยู่ด้านบนคนละส่วนกับทางที่เขาเดินเพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่มีผลกระทบกับช้างเขามาเดินด้านล่างเหมือนเดิมแน่นอนขณะเดียวกันดิฉันก็สอบถามไปที่อุทยานแห่งชาติเขาชะเมาเขาวงเหมือนกันว่าเห็นช้างมาอยู่บริเวณด้านล่างของทางยกระดับข้ามทางเดินช้างบ้างหรือยังทางอุทยานก็บอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีการมาติดตั้งกล้องเพื่อที่จะเก็บภาพบริเวณด้านใต้สะพานนะคะเดี๋ยวคงต้องรอให้โครงการตรงนี้ก่อสร้างแล้วเสร็จในส่วนของอุทยานเขาก็คงจะมีรูปแบบของการมาติดตั้งกล้องเพื่อดูพฤติกรรมของช้างบริเวณนี้ด้วยและมีอีกหนึ่งเรื่องที่วันนี้ได้ข้อมูลมาก็คือถ้าโครงการตรงนี้ก่อสร้างแล้วเสร็จด้านล่างก็จะมีการปลูกทั้งต้นไม้ปลูกพืชผักผลไม้ตรงนี้เพื่อที่จะได้เป็นอีกหนึ่งแหล่งอาหารสำหรับพวกเขาค่ะถ้ามีแหล่งอาหารบริเวณนี้เขาก็น่าจะมาตรงนี้กันบ่อยๆแล้วก็มากขึ้นแต่อย่างที่บอกไปนะคะช้าง1 ตัวกินอาหาร200 ถึง 400 กิโลกรัมต่อวันเพราะฉะนั้นนอกจากพื้นที่บริเวณใต้สะพานตรงนี้แล้วก็คงต้องช่วยกันเพิ่มแหล่งอาหารให้พวกเขาเพื่อลดปัญหาการเข้าไปหาอาหารในพื้นที่ชุมชนด้วยค่ะเอาเป็นว่าเรื่องของช้างนี่คุยกันทั้งวันก็ไม่จบนะคะไปดูคลิปย้อนหลังที่ผู้ใหญ่สมชายเคยให้สัมภาษณ์ช่องของเราเอาไว้นะคะยังไงวันนี้ต้องขอบคุณกรมทางหลวงชนบทนะคะสำหรับข้อมูลทั้งหมดที่ให้กับทีมงานของเราแล้วก็ให้เราขึ้นไปเก็บภาพบรรยากาศตรงนี้ฝากคุณผู้ชมถ้ามีโอกาสเดี๋ยวกลับมาที่นี่อีกแน่นอนค่ะ